วันนี้มีอะไรมาแชร์ครับโอ๊ตก็วันนี้โอ๊ตนะครับ ก็เราจะมาแชร์เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆในปี 2019 ว่าเทรนด์ปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ หมายถึง AI หรือว่าเป็น IoT หรือเป็นอะไรดีครับ วันนี้โอ๊ตจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Wi-Fi ทุกคนรู้จัก Wi-Fi กัน ใช่รู้จักกันหมดอยู่แล้วทุกคนโอ๊ตมั่นใจเลยว่าทุกคนต้องใช้ Wi-Fi ผมไม่ใช้ผมขอคนข้างห้อง รู้ไหมครับว่า Wi-Fi ทุกวันนี้มันเป็นมาตรฐานอะไรแล้ว ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้เลย ใช้ นะ อย่างเดียวนะ Wi-Fi เนี่ยมีมาประมาณ 20 ปีแล้วจริงๆมีมานานแล้วแหละครับแต่ว่ามันจะมีมาตรฐานกำกับอยู่ตั้งแต่ B A G แล้วก็ N มาตรฐานแตกต่างกันเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติและความสามารถที่สูงขึ้นเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่ามาตรฐานตัวใหม่มันทำอะไรได้บ้างนะครับ Wi-Fi ตอนนี้นะครับเป็น Wi-Fi 6 แล้ว Wi-Fi 6 คือปี2จริงๆมันออกมาตั้งแต่2 ปีที่แล้วแหละอย่างเงี้ย AS จะได้ใช้แน่นอนแล้วทำไมเราถึงคิดว่าเราจะได้ใช้สิครับตอนนี้มือถือต่างๆพวก S10 Huawei P30 Pro ซัพพอร์ตแล้วครับเป็นเทคโนโลยี AX ซึ่งถ้าเราได้ใช้แล้วในอนาคตต่อๆไปมือถือทุกรุ่นนะครับจะซัพพอร์ตกันแล้วมันดียังไงถูกไหม ดียังไง ทำไมอยู่ดีๆเขาถึงมาตั้งมาตรฐานเนี้ยมันคุ้มยังไงถูกไหมมันคุ้มยังไงถูกต้องไหมข้อแรกเลยครับคือความเร็วจากเดิมอะครับเพิ่มขึ้นจาก AC ปัจจุบันนะครับที่เราใช้กันอยู่สูงสุดคือ AC เนี่ยมันส่งได้เร็วแล้วมันส่งได้พร้อมๆกันแล้วแต่ว่า AX เนี่ยเร็วขึ้นเป็น4 เท่า 4 เท่า ชูผลเรียกว่าชูผลเพิ่มขึ้น4 เท่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีการรับส่งในเวลาเดียวกันนะครับมากขึ้นจริงๆแล้วเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่จะมาเล่าให้ฟังง่ายๆเขาเรียกว่า OFDMA หรือว่า Orthogonal Frequency Division ขออีกที Multiplexing โอเคไปเซิร์ช A Access ครับเทคโนโลยีนี้เล่าง่ายๆคือปกติ AC นะครับถ้าเรามองเห็นภาพรถบรรทุกเวลาเราจะขนผู้โดยสารเราจะขน แต่เราจะไม่นั่งในรถบรรทุกกันใช่ไหมครับ ไม่ได้แล้วหมายถึงว่าเวลา access point อะครับที่เขาจะส่งข้อมูลกับมือถือเราเนี่ยเวลาการส่ง1 ครั้งอะเปรียบเสมือนเขาเอารถบรรทุก1 คันมาให้เราส่งข้อมูลณเวลาใดเวลาหนึ่งก็คือใช้1 คันถ้าเป็นเทคโนโลยีเก่านะครับเขาจะใช้1 คันต่อ1 คน 1 คันต่อ1 คน 1 คน แต่ถ้าส่งในเทคโนโลยี AX ครับเขาจะแบ่งหลายๆคนนะครับมานั่งในรถบรรทุกไซส์เดียวกันถ้าถือว่าในรถบรรทุกเนี่ยบรรทุกของได้100 ตันแล้วกัน100 ตัน100 ตันก็คือทุกคนจะแบ่งเข้ามาอัดอยู่ในรถบรรทุกคันเดียวกันไซส์เดียวกันแล้วก็ค่อยไปแต่แบบเก่าสมมติคุณเอบอกว่าเอส่งแค่10 ตันเขาจะส่ง100 ตันมารับคุณเอแค่คันเดียวก็เท่ากับว่าอีก90 ตันก็จะไม่ได้ใช้เสียเปล่าดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยี AX เนี่ยเขาจะให้คุณบอส90อันนี้คุณนี่10แล้วมาแชร์กันเปรียบเสมือนแบบเราใช้คาร์พูลลิ่งนะครับเราไปด้วยกันเราจะส่งของไปด้วยกันพร้อมๆกันดังนั้นเนี่ยเราจะใช้สัญญาณได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมันเป็นเหตุให้ทำให้ทุกคนหรือว่าสปีดในการรับข้อมูลหรือว่าส่งข้อมูลเนี่ยมากขึ้นครับซึ่งเทคโนโลยีที่เราใช้เขาเรียกว่า OFDMA เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมอะไรได้เยอะมากๆเลยเช่นวงการเกมได้ไหมครับได้ครับเพราะว่าเล่นเกมได้เร็วขึ้นแน่นอนเสถียรขึ้นด้วยความสามารถที่ว่า OFDMA มันมีเรื่องของการทำให้ความเสถียรของสัญญาณดีขึ้นสมมุติว่าไปเล่นในที่คนเยอะๆอย่างเช่นในสเตเดียมหรือว่าในแอร์พอร์ตเวลาเราเดินเข้าไปครับถ้าเป็นเทคโนโลยี AC ปัจจุบันเราใช้พร้อมๆกันเนี่ยสปีดจะตกดาวดรอปมาเลยและเวลาเราใช้ก็จะรู้สึกว่าทำไมช้าดังนั้นเนี่ยตัวเทคโนโลยี AX มาตอบโจทย์ในเรื่องของการรองรับคนจำนวนมากนี่ได้มากแค่ไหนเป็น100 200 100 อัพครับ100 อัพต่อ1 access point และ1 access point มีระยะขอบเขตการเชื่อมต่อไกลแค่ไหนจริงๆแล้วถ้าเรื่องระยะเนี่ยระยะของสัญญาณระยะมันจะเป็นระยะเดิมเพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยี AX เราใช้ความคลื่นความถี่5 กิกะเฮิรตซ์ผสมกับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ไปพร้อมๆกันนะครับเว
ลาเราเอามารวมกันสปีดมันเลยสูงมากขึ้นเป็น4 เท่าดังนั้นเนี่ยระยะความไกลยังไม่ต่างจากเดิมยังเท่าเดิมนะครับ ความเร็ว แต่ความเร็วมากขึ้นสูงขึ้นครับ มากขึ้น มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นยังไงบ้างครับ อ๋อพูดถึงความปลอดภัยแต่ความปลอดภัยเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งในปี 2019 เนี่ยเขาออกความปลอดภัยมาตรฐานชื่อว่า WPA 3 รู้ไหมครับตอนเนี้ยถ้าเป็น Wi-Fi บ้านทั่วไปเราใช้ WPA 2 ใช่ ณปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้โดนแฮกแล้ว แค่การใช้ Wi-Fi ใช่ครับแฮกรหัสการใช้ Wi-Fi อ่ะ ซึ่งถ้าตัว Access Point คุณไม่มีระบบป้องกันที่มากพอ หรือว่าเข้ารหัสได้ดีพอก็จะโดนขโมยรหัสไปนั่นเองซึ่งมันคือประโยชน์ในตัวอุปกรณ์ใหม่ แต่ตอนนี้คือมันเทคโนโลยีมาถึงบ้างกันครับ ๆจริงๆ ใช้ได้ไหมเนี่ยผม ตอน ใช้แล้ว ใช้ได้แล้วครับ ใช้ ใช้ได้ แล้ แล้ว ว เลย ในบางที่ในบางบริษัทตอนเนี้ย มี มีคนใช้เทคโนโลยี AX แล้ว เราต้องเปลี่ยนแปลงเลยครับเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ไม่เปลี่ยนแปลงครับ จริงๆแล้วมือถือเราปัจจุบันเนี้ยเรามีมาตรฐานอะไรมาตรฐานตามที่เรามาตั้งแต่ BA G ถ้าซื้อ X มาติดไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่สามารถใช้ของเก่าๆได้ ในมือถือเราอะครับมือถือเรายังไม่ซัพพอร์ต AX เป็นรุ่นเก่าๆแต่ว่าตัว Access Point มันซัพพอร์ต AX แล้วเขาเรียก AX ตัวเนี้ยก็จะ drop เขาเรียกว่า backward compatibility ครับจะกลับมาสปีดเท่ากับคนที่มีมาตรฐานต่ำที่สุด ที่ผมเข้าใจก็คือเหมือนประมาณว่าWi-Fi เป็นเวอร์ชันใหม่ ครับ แต่ Access Point อ่ะต้องรับได้ก่อน ถูกครับ แล้วถ้าคนที่รับที่เป็น end user ก็คือมือถือ ใช่ ที่จะเข้าถึงได้ ใช่ Wi-Fi จะเป็นการคำนวณสัญญาณ ใช่ แทนกัน ใช่ครับ คือมือถือเนี่ยจะรับได้เสมออยู่แล้ว อ่า แม้ว่า Wi-Fi จะปล่อยสัญญาณ AX เดี๋ยวตัว Wi-Fi เนี่ยจะย้อนกลับมาเป็นมาตรฐานที่ต่ำลงมาให้ดังนั้นเนี่ยไม่มีผลต่อผู้ใช้ ดังนั้นเมื่อสมมติว่าถ้าคุณซื้อไอ้ตัว Access Point ไปใช้ที่เป็น AX นะ คุณเปลี่ยนได้ทั้งฟอร์คุณเปลี่ยนได้หมดเลย เพราะว่ามือถือรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ก็ สามารถซัพพอร์ตได้หมด แล้วราคาตัวไอ้ Access Point นี่แพงไหมครับ จริงๆแล้วราคาเนี่ยเท่าตัว AC ละคือเหมือนเราซื้อมือถืออะถ้าสมมติเราซื้อมือถือรุ่นก่อน แล้วปีหน้ามันออกใหม่ราคาก็ยังเท่าเดิมมันก็เหมือนมีการวิวัฒนาการสมมติว่าถ้าใช่วิวัฒนาการ เปลี่ยนเทคโนโลยีแต่ราคาจะอยู่กันนะ ใช่ราคาก็ยังอยู่เกม มีแนะนำไหมครับ จริงๆเราแนะนำตอนเนี้ยเอาตรงๆถ้าเรามองจากภาพผู้นำด้าน Wi-Fi นะครับ เราก็มีไปถึงพวก Aruba ที่ตอนเนี้ยอันดับต้นๆของการ์เนอร์คือบน ได้ ข ยิน วา บ่อยเนี่ย ขาบนเลยมันก็จะมีพวก Cisco นะครับจริงๆที่แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ดัง Enterprise ใช่ใช่ใช่ ซึ่ง ตัวนี้ดังไปแล้ว ใช่ แล้วสำหรับคนทั่วไปนะครับที่ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น บริษัท ไม่ได้เป็น ใช่ ก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยไม่ได้สูงมาก แล้วถ้าอยากได้สปีดแบบ ถ้าเอาไว้ติดในออฟฟิศเดียว แล้วมีคนหนาแน่นแบบทุกวันเนี้ยเราอยู่กันเป็นแบบ co-working space เนาะเราใช้พื้นที่ร่วมกัน แล้ว access point เนี่ยต้องซัพพอร์ตในจำนวนคนเยอะๆในพื้นที่เดียวกันดังนั้นคุณติดแค่ตัวเดียวแล้วซัพพอร์ตหลายๆคนพร้อมๆกัน แล้วสปีดคุณไม่ดรอปด้วย ไม่เหมือน AC ปัจจุบันที่สปีดคุณดรอปแล้วความเสถียรภาพน้อยลงคือ AX เนี่ยซัพพอร์ต มีคำถามครับ อยากรู้ว่า ครับ นอกจาก co-working space หรือสนามบินอย่างเงี้ยยังมีแบบสถานที่อื่นไหมที่มันเหมาะกับเทคโนโลยีอันเนี้ย อ๋อได้ คือจริงๆแล้วสถานที่ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกคนเยอะ โรงเรียน ๆ โรงเรียนก็ได้ นึกถึงไอ้บูธอิมแพค เวลาไป Impact ไปอีเวนต์ต่างๆจากอีเวนต์คุณก็เอา Wi-Fi ฟรี Wi-Fi ฟรี ถ้าเป็นแบรนด์บางแบรนด์เนี่ยเขาจะผสมเรื่องของเทคโนโลยีอื่นมาด้วยอย่างเช่น 6V 6V เนี่ยเอาไว้ทำเรื่องของ IoT ได้ เอาไว้คอนโทรลอุปกรณ์อย่างเช่นปลั๊กไฟ แอร์ หรือว่าเป็นพวกหลอดไฟ ซึ่งตัว Wi-Fi ที่มานำเสนอแล้วกัน เป็นโปรดักต์ชื่อว่า Aruba เนี่ยผมลองใช้พอคอนโทรลมือถือได้แล้วถูกไหมก็คือส่งสัญญาณให้มือถือเป็นแบบ AX ได้แล้วมันยังส่งสัญญาณให้กับพวกอุปกรณ์ IoT ได้อีก สุดยอดแล้วอย่างนี้นอกจาก 6B แล้วมีอย่างอื่นแถมเข้าไปอีกไหมครับ นอกจาก 6V ครับ นี่นี่งงว่าไม่มีมันไม่ได้ใช้คือ มีเฟลชไหมครับ ไม่มีมันมีทั้งบลูทูธมีทั้ง 6V เอาไว้คุยกับพวกอุปกรณ์ IoT ในบ้าน ในโรงงานโรงพยาบาลดังนั้นเนี่ยไอตัว Access Point อ่ะ
ในปัจจุบันเนี้ยคือมันเป็นมากกว่าการเชื่อมต่อกับมือถือแล้วมันอาจจะไปเชื่อมต่อกับแอร์ไฟปลั๊กได้ด้วย สัก10 คนใช้งานเนี่ย ใช่ครับ แนะนำเราเตอร์ราคาประมาณเท่าไหร่ จริงๆมันมีตั้งแต่รุ่นแบบ เรารุ่นธรรมดาใช้10 คน อยากได้แบบ AX หรือเปล่า AX AX ตอนเนี้ย บ้านเลยใช่ไหมแบบ ใช่บ้านเลยทั้งบ้านเลย ขนาดกลางนะ ใช่ จ๊ะ ตอนเนี้ย แนะนำนะฮะ หลายๆยี่ห้อกำลังจะออกมา แล้วมีคนเริ่มใช้แล้วนะครับ แล้วถ้าจะแนะนำก็คือเป็นรุ่นของ Aruba 515 515เนี่ยเป็นรุ่นเล็กที่สุดของแบรนด์เลยนะแล้วมันมีบลูทูธกับ6G มาเช่นราคาตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยมีโปรโมชั่นด้วยไม่ได้ขายนะแต่อยู่ที่ประมาณ22,000ได้ซื้อ2 ชุดนะครับต่อตัว แปลว่า2เนี่ยได้เทคโนโลยีใหม่ ได้เทคโนโลยีใหม่ ใช้ในหับได้ประมาณ50 คนเอาเดิมเพิ่มขึ้น ได้มากเป็นร้อยเลย แล้วก็รองรับทั้งเก่าทั้งใหม่ ตั้งกับใหม่ด้วย คุ้มอยู่นะคุ้มอยู่ นอกจากราคาที่มันสูงขึ้นแล้วเนี่ยข้อเสียอย่างอื่นมีไหมแบบมันกินพลังงานเพิ่มขึ้นกว่าเทคโนโลยีปัจจุบันแค่ไหนอะไรเงี้ย คำถามดีมากเลยเรื่อง energy เนี่ยต้องพูดเลยว่า ถามว่าเฮ้ยทำไมเราได้สปีดมากขึ้น energy ต้องใช้เยอะขึ้นใช่ไหมถูกไหมอันนี้ถูกแต่ทำไมโอ๊ตพูดคำว่าแต่ตัว AX ตัวรุ่นใหม่เนี่ยมันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า AI เอามาลด power consumption ในการใช้พลังงาน คืออะไรสมมติว่าปกติ AC ในบ้านคุณหรือว่าใช้ในออฟฟิศคุณเนี่ย access point คุณจะเปิด 24/7 ไม่มีปิดถูกไหมไม่เคยปิดเลยคุณมีใครปิดเราเตอร์ที่ออฟฟิศไหมไม่ปิด ไม่ปิดครับ ไม่ปิดเนาะก็ใช้เปิดตลอด ครับ แต่ตัว AX ก็ไม่จำเป็นต้องปิดเหมือนกัน ครับ แต่ AI ก็จะรู้ว่า เวลาช่วงเวลาทำงานเขาจะปล่อยสัญญาณเต็มที่ แต่ตอนดึกๆไม่มีคนใช้ เขาจะลดพลังงานให้น้อยลงเขาจะรู้ด้วยตัวเอง ครับ เทคโนโลยีเนี้ยมันบิวอินอยู่ในตัว asset point ที่ผมพูดไปสมมติคุณนึกภาพเวลาคุณอยู่ในโรงอาหารในมหาลัย ครับ ตอนเช้าตอนเที่ยงมีคนใช้เยอะมากแน่นๆแต่พอตอนดึกๆคุณปล่อยพลังงานเต็มที่อะ ครับ แต่ว่าคุณเสียพลังงานไปฟรี น่าสนใจมาก ๆน่าสนใจไหม น่าสนใจแล้วครับประมาณนี้ โอเค มีอะไรก็ ก็ติดต่อทาง คอนแทค contact เดี๋ยวจะให้คอนแทคได้เลย ได้เลยครับได้เลยครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้เราได้ความรู้ไปเยอะเลยนะครับ เราน่าจะได้เราเตอร์ไวไฟติดที่ออฟฟิศไปแล้ว โอเคขอบคุณมากครับ